ก็สวัสดีนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาวันนี้นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดคลาสพิเศษนะครับสำหรับอัดจิตตะ101หลังจากที่แบบรู้สึกว่าทีมจิตตะเนี่ยก็ช่วงประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาก็จัดจิตตะ101คลาสไปแล้วประมาณน่าจะถึง30 ครั้งนะครับแล้วก็สอนคนไปแล้วน่าจะเกือบ1,000 คนแล้วก็คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาที่เปิดให้คนที่เคยฟังอยู่แล้วกลับมาทบทวนได้แล้วก็คนที่ไม่เคยฟังหรืออาจจะคนที่ไม่ทราบข่าวหรือเข้าอบรมจิตตะ101จริงๆไม่ทันเนี่ยก็จะได้สามารถดูออนไลน์ได้เลยแล้วก็ในตัวออนไลน์ที่จะสอนวันนี้เนี่ยก็เช่นเคยนะครับก็จะพยายามไปช้าๆแล้วก็ไปทีละสเต็ปสำหรับคนที่มีพื้นฐานความรู้ต่างกันนะครับก็จะเริ่มไปตั้งแต่เรื่องของตลาดหุ้นคืออะไรเราจะได้เข้าใจวิธีการว่าตลาดหุ้นมีที่มาที่ไปยังไงเราจะทำกำไรจากตลาดหุ้นได้ยังไง2ก็คือเรื่องของหลักการลงทุนที่ถูกต้องว่าเราจะมีวิธีการลงทุนยังไงวอร์เรนเขาลงทุนแบบไหนแล้วเราจะทำตามได้ไหมนะครับและเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของการใช้จิตตะเพื่อให้เราลงทุนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก่อนเริ่มขอพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเองเนี่ยลงทุนมานานระดับหนึ่งแล้วก็พยายามค้นหาการลงทุนหลายๆแบบมากที่จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเองนะครับซึ่งสุดท้ายก็พบว่าการลงทุนแบบวอร์เรนเนี่ยมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้มากเพราะว่าส่วนมากคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยจะคิดถึงเรื่องผลกำไรเป็นหลักแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีอีก2สิ่งที่คนมองไม่เห็นที่เป็นต้นทุนในตลาดหุ้นเหมือนกันก็คือเรื่องของเวลากับสุขภาพต่อให้เราทำกำไรได้มหาศาลแต่ว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวหรือว่าสุขภาพไม่ดีตอนแก่เพราะว่าความเครียดจากการลงทุนมากเกินไปก็ไม่ดีเพราะนั้นผมเชื่อว่าหลักการลงทุนที่จะสอนในวันนี้จะสามารถสร้างความสมดุลหรือบาลานซ์ชีวิตได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับก็ไปลองดูกันอย่างแรกสุดก็จะเป็นเรื่องของตลาดหุ้นคืออะไรหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องตลาดหุ้นมาแล้วหรือว่าบางคนอาจจะเคยซื้อหุ้นมาแล้วทีนี้ลองมาดูสักนิดหนึ่งเพื่อย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของตลาดหุ้นนะครับเพราะว่าวอร์เรนเขาบอกว่าถ้าเราเข้าใจกลไกของตลาดหุ้นชัดเจนตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะทำให้สามารถลงทุนได้ดีกว่าคนทั่วไปเยอะมากแล้วนะครับอย่างแรกสุดก็คือเวลาเราตั้งบริษัทเลยสมมุติว่าก่อนที่มีตลาดหุ้นเนี่ยถูกไหมครับเราเปิดบริษัทขึ้นมาจดทะเบียนบริษัทแล้วทุนจดทะเบียน1 ล้านเราไม่มีเงิน1 ล้านเราทำไงครับกู้ถ้าไม่อยากกู้แล้วครับเก็บเงินหรือว่าไปขอทุนจากพ่อแม่เพื่อนอะไรอย่างนั้นนั่นก็คือการระดมทุนแบบง่ายๆถูกไหมครับทีนี้เงิน1,500,000 1 ล้านเนี่ยสามารถไปคุยกับเพื่อนหรือไปขอพ่อแม่ไม่ได้ยากแต่ถ้าเราเกิดอยากจะทำบริษัทที่สเกลใหญ่ขึ้นสมมุติได้ออเดอร์มาแบบ100 ล้านต้องลงทุนเครื่องจักรเป็น10 ล้านอย่างเงี้ยบางทีไม่มีเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรครับต้องระดมทุนกับคนจำนวนมากที่เขาเรียกว่า initial public offering นะครับซึ่งหลักการไม่ได้ต่างจากเราเปิดบริษัททั่วไปก็คืออะไรครับนักลงทุนก็จะให้เงินเรามาแล้วนักลงทุนก็ได้หุ้นไปถูกครับส่วนบริษัทก็จะได้เงินมาเพื่อทำธุรกิจแล้วก็ขยายธุรกิจถ้าบริษัทมีกำไรก็จะจ่ายปันผลให้นักลงทุนกลับไปก็เป็นวินวินเหมือนพาร์ทเนอร์กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่าตัว primary market ก็คือตลาดที่ใช้ระดมทุนนะครับอันนี้ต้องจำชัดๆนะครับก็คือส่วนของ primary market เนี่ยจะเหมือนธุรกิจปกติที่เราเปิดนอกตลาดหุ้นก็คือบริษัทเป็นคนได้เงินและนำไปลงทุนนักลงทุนได้หุ้นของบริษัทนะครับทีนี้ในตัว IPO จะไม่ค่อยมีความวุ่นวายเรื่องราคาหุ้นเพราะว่าคนที่กำหนดราคามีอยู่ประมาณ3 คนหลักๆ3 กลุ่มก็คือเจ้าของบริษัทเองถูกไหมครับอยากจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ตัวที่ปรึกษาทางการเงินว่าอยากจะขายการลงทุนประมาณเท่าไหร่เพราะเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากจำนวนเงินด้วยถูกไหมครับ3ก็คือนักลงทุนรายใหญ่ที่มีศักยภาพในการที่จะซื้อหุ้นเยอะๆถูกไหมครับ3 คนนี้ก็ต้องมานั่งดูดีมานด์ซัพพลายกันว่าสุดท้ายจะลงตัวที่ราคาไหนราคา IPO ก็เลยจะไม่วุ่นวายแล้วก็จะอิงพื้นฐานธุรกิจทั่วไปเยอะมากถัดมาตลาดหุ้นที่เรารู้จักกันดีเนี่ยเขาเรียกว่าตลาด secondary หรือตลาดรองนะครับ secondary market ก็คือตัว SET NYSE อะไรพวกนี้ที่เราซื้อขายหุ้นกันความแตกต่างคืออะไรครับความแตกต่างคือตลาดรองเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องของบริษัทดีลกับนักลงทุนแล้วแต่จะเป็นเรื่องของนักลงทุนซื้อขายหุ้นกันเองใช่ไหมครับก็คือคนที่พลาดการซื้อหุ้นตอน IPO เนี่ยเป็นไงครับก็สามารถเข้ามาตลาดรองแล้วไปซื้อต่อจากคนที่ซื้อหุ้น IPO ไปเรียบร้อยแล้วหรือคนที่ซื้อให้หุ้น IPO ไปแล้วรู้สึกว่าบริษัทนี้ไม่ดีแล้วอยากจะขายหุ้นก็ขายได้เท่านั้นเองที่รัฐบาลเขาต้องทำตลาดรองขึ้นมาก็เพื่อซัพพอร์ตให้คนซื้อหุ้น IPO มากขึ้นจะได้ระดมทุนได้ง่ายขึ้นเพราะไม่งั้นบางคนเนี่ยถ้าบอกว่าต้องซื้อหุ้นไปแล้วต้องอยู่ไปอีก10 ปีกับบริษัทนี้
บางคนก็ไม่อยากซื้อแต่พอรู้ว่าซื้อ IPO ปุ๊บเข้าตลาดหุ้นขายทิ้งได้เลยสามารถทำกำไรได้แบบนี้คนก็จะลงทุนเยอะแล้วความปั่นป่วนก็เกิดขึ้นในตลาดหุ้นเพราะว่าอะไรครับบางบริษัทมีคนถือหุ้นอยู่เป็นพันเป็นหมื่นคนถูกไหมแล้วไงครับทั้งพันทั้งหมื่นคนเนี่ยไม่ได้มีความรู้ทางด้านการเงินไม่ได้มีความคิดวิเคราะห์บริษัทได้เหมือนกันไม่ได้ทราบข่าวบริษัทได้เหมือนกันเพราะนั้นต่างคนต่างคิดราคาเป็นคนละแบบได้เลยบางคนอาจคิดว่าบริษัทเนี้ยหุ้น1หุ้นอาจจะมีมูลค่า100 บาทบางคนอาจจะคิดว่าหุ้น1หุ้นมีมูลค่า50 บาทบางคนอาจจะคิดว่ามีมูลค่า10 บาทก็ได้ถูกป่ะครับเพราะนั้นราคาหุ้นรายวันก็เลยผันผวนมากนะครับต่างจากตัว IPO ที่ผมบอกว่าคนตั้งราคามี3กลุ่มหลักซึ่งเป็น3คนที่มีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนและธุรกิจค่อนข้างดีด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตลาดหุ้นมีความวุ่นวายสับสนแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าตัว stock symbol ก็เลยมาช่วยเพิ่มความวุ่นวายสับสนเพราะว่าอะไรครับปกติถ้าเราพูดชื่อบริษัทว่าหุ้นบริษัทนี้เป็นยังไงเนี่ยเราก็ยังพอรู้ว่านี่คือธุรกิจจริงๆถูกไหมครับแต่ในตลาดหุ้นเขาจะไม่พูดชื่อบริษัทนะครับก็จะเป็นตัว symbol แทนเป็นตัวอักษรหรือบางประเทศเป็นตัวเลขที่ทำให้เดาไม่ออกเลยว่าหุ้นนั้นคือหุ้นอะไรเช่นแบบ1 3 3 4 4 5 5แบบเนี้ยเราก็จะไม่รู้นี่คือบริษัทเหรอถูกครับทำให้คนทั่วไปเป็นไงครับคิดว่าสุดท้ายแล้วตัว stock symbol หรือว่าตัวเลขที่ใช้แทนชื่อบริษัทเนี่ยสามารถนำมาแกมบิ้งหรือเล่นพนันซื้อวันนี้พรุ่งนี้รวยซื้ออันนี้พรุ่งนี้ขึ้นราคาขึ้น 20% ขายกำไร 20% แบบนั้นก็เลยปั่นป่วนนะครับแต่ถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัว stock symbol เนี่ยแทนบริษัทอะไรครับเช่น GOG AAPL Apple SBUX Starbucks MCD KO ไม่ใช่ค่ายมวยนะครับ Coca-Cola นะครับWMT Walmart โอเคเพราะนั้นเนี่ยจากหลักตรงนี้เนี่ยจริงๆมันก็สรุปได้ง่ายๆว่าจริงๆคืออะไรครับสุดท้ายแล้วหุ้นในตลาดหุ้นทุกอันก็คือหุ้นของบริษัทที่มีการดำเนินงานจริงๆเช่นพวก Google Apple มีสินค้าขายจริงๆถูกไหมครับมีตัว iPhone iPod Starbucks ก็มีกาแฟขาย McDonald's ก็มีอะไรครับแฮมเบอร์เกอร์ขายเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาสามารถบริษัทสามารถทำกำไรได้จริงๆจ่ายปันผลได้จริงๆซึ่งสุดท้ายแล้วมูลค่าหุ้นของบริษัทเหล่านี้ก็จะขึ้นหรือลงตามผลประกอบการการลงทุนของบริษัทเท่านั้นเองนะครับซึ่งเรามาดูกันว่าแล้วราคาหุ้นที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นลงตามโลจิกนั้นไหมอย่างที่บอกว่านอกตลาดกับในตลาดไม่ต่างกันถ้าเราไปลงทุนกับเพื่อนนอกตลาดหุ้นแล้วบริษัทขาดทุน10 ปีติดต่อกันเป็นไงครับสุดท้ายก็เจ๊งเงินลงทุนก็เป็นศูนย์นะในเคสนี้ลองดู BlackBerry ครับเป็นยังไงครับเคยราคาหุ้นอยู่139 เหรียญตอนนี้ตกมาเหลือ10 เหรียญถูกไหมแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปดูงบการเงินแบบง่ายๆดูแค่รายได้และกำไรเนี่ยเป็นไงครับ BlackBerry รายได้จาก 10,000 ล้านปัจจุบันเหลือประมาณ 6,800 ล้านนะครับกำไรจาก 1,800 ล้านปัจจุบันขาดทุนประมาณ 5,800 ล้านซึ่งนี่ก็คือบอกที่ออกนะครับเป็นตรรกะง่ายๆที่ชัดเจนว่าสุดท้ายราคาหุ้นเนี่ยจะขึ้นลงตามผลประกอบการบริษัทในระยะยาวเลยจะเป็นไปไม่ได้ที่บริษัทเป็นไงครับขาดทุนไปเรื่อยแล้วราคาหุ้นจะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอะไรครับเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นบริษัทในหรือนอกตลาดจะไม่มีใครอยากเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่ไม่มีค่าหรือบริษัทที่ขาดทุนตลอดซึ่งเราก็จะรู้ว่าที่ BlackBerry เกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็เพราะอะไรครับอย่างช่วงสักปี 2007-2008 ช่วงนั้นราคาหุ้นสูงหน่อยครับ BlackBerry กำไรเติบโตแล้วก็เป็น number one market share ในตลาดสมาร์ทโฟนไม่มีใครแข่งมากถูกครับ iPhone อาจจะเริ่มเข้ามาปี 2007 แต่ก็ยังยอดขายนิดเดียวเทียบกับตลาดสมาร์ทโฟนทั้งหมดถูกไหมครับหลังจากนั้นเนี่ย BlackBerry ก็โดน iPhone กับ Android ครับแย่ง market share ไปเรื่อยๆจนปัจจุบัน market share น้อยลงมากและแทบไม่มีใครซื้อแล้วราคาหุ้นก็ลดลงตรงข้ามกับ BlackBerry เลยก็คืออะไรครับบริษัทที่ยอดเยี่ยมต่อให้อยู่นอกตลาดหุ้นหรือในตลาดหุ้นเป็นไงครับถ้าทำกำไรได้ขยายมากขึ้นเรื่อยๆคนก็จะอยากเป็นเจ้าของบริษัทนี้อยู่แล้วเพราะสุดท้ายแล้วยังไงครับบริษัทก็สามารถจ่ายปันผลหรือทำอะไรก็ได้ให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยมั่งคั่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างกรณี Apple เป็นไงครับราคาหุ้นขึ้นจาก25 เหรียญเป็น94 เหรียญในช่วงเวลาเดียวกับ BlackBerry ที่ตกจาก139เหลือ10เพราะว่าอะไรครับถ้าเราไปดูหุ้น Apple ก็จะพบว่ารายได้โตขึ้นจาก 37,000 ล้านเป็น170,000 ล้านถูกไหมโตขึ้นประมาณ5เท่าในขณะที่กำไร net profit โตขึ้นจาก 6,000 ล้านเป็น 8,000 14,000 25,000 41,000แล้วก็ 37,000นะครับระยะยาวกำไรก็โตขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะดูเพิ่มได้อีกอย่างหนึ่งตรงอะไรครับ
ปี 2012 จะเห็นว่าอะไรครับมา 2013 กำไรลดลง แล้วเป็นไงครับตลาดหุ้นราคาก็ลดลงด้วยระดับหนึ่งแล้วพอปี 2014 ประกาศงบเพิ่มออกมา Apple กำไรมากขึ้นกลับมาคือตอนนั้นคนมองว่ายอดขายจะลดลงหรือจะเป็นเหมือน BlackBerry หรือเปล่าขายไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยเจอ Android ตีเข้าไปเยอะราคาหุ้นก็ตกลงมาเพราะว่าคนอะไรครับตกใจขายหุ้นอย่างที่บอกทุกคนไม่ทราบข้อมูลหรือมองไม่เห็นอนาคตแบบเดียวกันเพราะนั้นใครจะคิดยังไงก็ได้ราคาหุ้นก็เลยผันผวนแต่สุดท้ายพอระยะยาวงบการเงินออกมาดีอีกกำไรโตขึ้นราคาหุ้นก็กลับมาขึ้นนั่นเองเหมือน BlackBerry เนี่ยจะเก็บไว้อีก5ปีมันก็ไม่กลับมาเท่าทุนหรอกถ้าเราซื้อไปที่แบบ100หรือ50หรือ20เหรียญแบบเนี้ยถูกไหมครับเพราะเราเดาไม่ออกเลยว่า BlackBerry สุดท้ายแล้วจะมาสามารถทำกำไรหรือว่าจะมียอดขายสมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งได้ทีเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลงไปอยู่ในจิตวิทยาเรื่องราคาของตลาดหุ้นอันนี้ยกตัวอย่างนิดนึงเรื่องจิตวิทยานะครับของตลาดหุ้นก็คือราคาเป็นสิ่งที่ทำให้คนลงทุนผิดพลาดมากที่สุดเพราะมันเป็นสิ่งที่คนในตลาดหุ้นเห็นเยอะที่สุดถูกไหมครับแต่ความจริงราคาโดยตัวมันเองแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับการลงทุนเลยไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือขายหุ้นเช่นมี2บริษัท A กับ B ครับบริษัท A ราคา94เหรียญบริษัท B ราคา10เหรียญจะบอกว่าบริษัท B ราคาถูกกว่าน่าลงทุนกว่าได้ไหมได้ไหมครับในมุมหนึ่งก็ได้เพราะว่าราคามันถูกกว่าแต่ความเป็นจริงแล้วตามหลักลงทุนจริงๆแล้วก็คือว่าไม่ได้เพราะว่าของ2อย่างเป็นของไม่เหมือนกันเปรียบเทียบราคากันไม่ได้ถูกไหมครับจะบอกว่ารถ2คันคัน1 ล้าน1อีกคันหนึ่ง2ล้านคัน1ล้านถูกกว่าน่าซื้อกว่าก็ไม่ได้จนกว่าจะรู้2คันนั้นคืออะไรถ้า2ล้านคือ Porsche ป้ายแดงมันน่าจะซื้อมากกว่าเพราะรู้ว่าซื้อไปปล่อยต่อกำไรทันทีแต่ถ้า1ล้านคือCamry ปี1998ที่ปัจจุบันราคาแบบเหลือไม่กี่แสนเนี่ยจะซื้อล้านหนึ่งก็ไม่ได้เพราะนั้นสุดท้ายแล้วเวลาลงทุนเลยต้องดูราคาหุ้นเทียบกับมูลค่าของตัวเองด้วยเสมอถึงจะสามารถตัดสินใจได้ว่าหุ้น B 10เหรียญน่าซื้อหรือเปล่าน่าลงทุนหรือเปล่าหุ้น A 94เหรียญน่าซื้อน่าลงทุนแล้วจะกำไรหรือเปล่าอย่างที่บอกผลตอบรับสุดท้ายคือตัดสินใจให้ชัวร์ว่าลงแล้วกำไรได้ 100% เนี่ยก็จะดีที่สุดอย่างที่2ก็คือต่อให้เป็นสิ่งของอย่างเดียวกันเองเช่นหุ้น B เนี่ยสมัยก่อนกำไร130ไม่ใช่นะครับราคาหุ้น139ปัจจุบันราคาหุ้น10เหรียญปัจจุบันก็จะบอกว่าหุ้น B ราคา10เหรียญน้อยกว่าสมัยก่อนตั้งเยอะน่าลงทุนกว่าก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรครับมันเป็นคนละช่วงเวลากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวอร์เรนเขาเลยยกตัวอย่างหุ้นโค้กอย่างสม่ำเสมอนะครับว่าสุดท้ายโค้กเนี่ยตั้งแต่เข้าตลาดหุ้นปีประมาณ1940เนี่ยนะครับ1หุ้นราคา40เหรียญถ้าถือหุ้น1หุ้นมาโดยไม่เคยขายเลยนะครับได้ปันผลก็กลับไปลงทุนซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยผ่านมาจนถึงปัจจุบันจะมีมูลค่าหลายล้านเหรียญนะครับแค่หุ้นเดียวมันก็เกิดจากการเติบโตไปเรื่อยๆเพราะว่าสมัยก่อนที่โค้กเริ่มดำเนินการแรกๆขายได้วันละ9แก้วปัจจุบันอาจจะขายได้หลายล้านแกลลอนต่อวันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นสัญญาณการเติบโตแบบนี้กำไรก็ต้องมากขึ้นเรื่อยๆราคาหุ้นสุดท้ายก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ